ครับสวัสดีครับวันนี้ผมธปนัทแก้วปานจะมาบรรยายเรื่องหลักการออกแบบโดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการการออกแบบและการจัดการห้องพยาบาลในโรงงานเพื่อการปฏิบัติงานแบบ New Normal อย่างมีคุณภาพนะครับเชิญรับชมและรับฟังต่อจากนี้เลยนะครับ หลักการออกแบบเบื้องต้นก็คืออันนี้เป็นแผนภูมิที่แสดงให้เห็นถึงหลักการออกแบบหลักการออกแบบและองค์ประกอบของศิลปะกราฟิกการออกแบบตกแต่งสถานที่ Human Centered Design Ergonomics Service Design และ Design Thinking ทั้งหมดนี้ก็จะรวมเกี่ยวกับเนื้อหาในบทเรียนนี้นะครับขอบคุณครับ การออกแบบคืออะไร การออกแบบคือกระบวนการดังตัวอย่างของสไลด์นี้ก็คือจากจุด A ไปจุด B เรามีกระบวนการในการเดินทางอย่างไร อันแรกจะเป็นการเดินทางโดยจรวดเราจะเห็นมีความเป็นเส้นโค้งเป็นรอยปะอันที่2เดินทางด้วยรถยนต์เป็นเส้นตรงวิ่งไปได้เร็วกว่าสุดท้ายคือการอ้อมโดยเรือใบและก้อนเมฆเราจะเห็นนี่คือตัวอย่างของการออกแบบที่เป็นกระบวนการการยืดหยุ่นเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน เราก็จะสามารถเปลี่ยนปัจจัยหรือตัวแปรต่างๆทำให้เกิดกระบวนการใหม่ การออกแบบก็คือมีการเกิดทางเลือก ทางเลือกในนี้มี3ทาง เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะไปทางไหนจากจุด A ไปจุด B นะครับ หลักการออกแบบ10ประการของวัชรินทร์จรุงกิจสุนทรปี2548เขาได้อธิบายความหมายและหลักการของการออกแบบไว้10ประการดังนี้1คือหน้าที่ใช้สอยหรือฟังก์ชัน2ความงาม aesthetics 3คือความสะดวกในการใช้งานหรือ ergonomics เรื่องกายศาสตร์4เรื่องความปลอดภัย safety 5เรื่องโครงสร้าง construction 6เรื่อง cost ราคา7เรื่องวัสดุ materials 8เรื่องกรรมวิธีการผลิตหรือ production 9คือการซ่อมบำรุงรักษา easy of maintenance 10คือการขนส่งหรือ transportation นะครับ กระบวนการของการออกแบบของวัชรินทร์จรุงจิตสุนทรเขาได้อธิบายเป็นแผนภูมิเพิ่มก็คือการที่เราจะออกแบบได้เรามีกระบวนการอะไรบ้างอันดับแรกคือการออกแบบด้วยปัญหาการออกแบบเป็นการตั้งปัญหาเพื่อจะเกิดการแก้ไขโดยข้อที่2ก็คือการวิเคราะห์ความต้องการเพื่อให้เกิดการแก้ไขนั้นเราวิเคราะห์ความต้องการเป็นอย่างไรบ้างอันที่3คือกำหนดวัตถุประสงค์ที่จะออกแบบหรือ กระบวนการทำให้เกิดการตอบสนองต่อปัญหานั้นๆ อันที่4คือการออกแบบเผื่อเลือกเกิดเป็นทางเลือกอย่างสไลด์ที่ผ่านมามีทางเลือก3ทางให้เราเลือกเราสามารถกำหนดว่าเราจะเลือกอะไรก็ได้อันที่5คือการตรวจสอบความเป็นไปได้ในการเลือกเป็นการเช็กในแต่ละตัวเลือกนั้นแต่ละตัวแปรนั้นจะเกิดปัจจัยที่ทำให้สู่ความสำเร็จอย่างไรบ้างอันที่6คือการสรุปเลือกแบบที่ดีที่สุด ใน3ทางเลือกนั้นอย่างตัวอย่างที่ผ่านมาเราก็จะมาเลือกว่าสรุปแล้วแต่ละตัวเลือกมีข้อดีข้อเสียและดีที่สุดอย่างไรบ้างในแต่ละสถานการณ์และปัจจัยที่เปลี่ยนไปอันที่7คือการเขียนแบบการออกแบบเป็นการเขียนแบบในการปฏิบัติงานในการผลิตหรือถ้าเป็นตัวกระบวนการเราก็จะมาเขียนลงรายละเอียดปลีกย่อยว่าแต่ละขั้นตอนที่เราเลือกแล้วนั้นมีขั้นตอนย่อยลงไปอีกอย่างไรบ้างให้รายละเอียดสิ่งนั้นมันชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อมาเรื่องของ Human Centered Design หรือ Ergonomics ในการออกแบบนั้นเรามีศาสตร์ที่เรียกว่า User Experience และ User Universal Design เป็นการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้งานของผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการโดยในสไลด์นี้เราจะมีตัวอย่างเป็นภาพ2ภาพนะครับอันแรกคือเป็นสีเหลืองทางซ้ายมือคือ User Experience ประสบการณ์ของผู้ใช้อันที่2คือการทำงานหรือให้บริการจากผู้ปฏิบัติงานถ้าเรามี2ตัวนี้เราจะหาจุดตัดก็คือ cross section เป็นตัวอย่างอย่างเช่นที่ผมได้ทำวงกลมสีแดงๆตรงนี้ตรงกลางภาพที่2ส่วนมาตัดกันตรงนี้จะเกิดความต้องการและการให้บริการทั้งผู้รับและผู้ให้ถ้าเราหาจุดตรงนี้เจอเขาเรียกว่าจุดดุลยภาพของการออกแบบจะเกิดการตอบสนองและแก้ปัญหาได้ดีนะครับ Case Study สไลด์นี้จะแสดงถึง Case Study ให้เห็นว่าเรามีตัวอย่างในการออกแบบโดยใช้ Human Centered Design หรือ Ergonomics โดยหลักการออกแบบมาร่วมด้วยในการแก้ปัญหาตัวอย่างแรกซ้ายมือคือเรื่องของใช้ผู้บริโภคหรือผู้ใช้เป็นศูนย์กลางเขาเรียกว่า Human Centered Design ในตัวอย่างของคลิปนี้ลองกดเข้าไปดูจะเป็นตัวอย่างของ IDEO ทั้ง2ตัว
ก็จะบอกเล่าถึงเกี่ยวกับการที่มีความต้องการของผู้ใช้งานอย่างไรแล้วเราจะตอบสนองเขาได้อย่างไรบ้างส่วนทางขวาเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเอาหลักการและทฤษฎีในการออกแบบมาประยุกต์ใช้ตัวอย่างของเขาก็คือการที่เขาออกแบบรถเข็นแล้วก็ตัวระบบการจัดการและให้บริการในร้านซูเปอร์มาร์เกต เขาก็จะมีการออกแบบโดยการลงข้อมูลลงไปศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคนำมาวิเคราะห์และก็เกิดการออกแบบเป็นหลายทางเลือกแล้วก็มีพฤติกรรมต่างๆในแต่ละการทางเลือกเพื่อวิเคราะห์เส้นทางเลือกที่ดีที่สุดเราก็จะเห็นในตัวอย่างนะครับว่ามีการวิเคราะห์การพูดคุยกันในร้านสะดวกซื้อจริงๆแล้วก็จะเกิดการแก้ปัญหาจริงๆสุดท้ายได้ผลลัพธ์เป็น Product Design คือรถเข็นแต่นี่คือเขาจะมีกระบวนการด้วยนะครับ กระบวนการที่ทำให้เห็นว่าการออกแบบนอกจากรถเข็นหรือ Product Design แล้วมีเรื่องของการใช้งานหรือพฤติกรรมที่ตอบสนองกับผู้ใช้โดยที่ภายใต้เงื่อนไขโจทย์ใหม่ๆในการแก้ปัญหาอย่างเช่นปัญหาการที่ไม่มีถุงหรือว่าที่วางของเพียงพอหรือการใช้ตะกร้าร่วมกับรถเข็นได้เป็นอย่างไรบ้างหรือแม้กระทั่งการออกแบบเคาน์เตอร์ในการคิดเงินหรือแม้กระทั่งเราไม่ใช้เคาน์เตอร์ในการคิดเงินแล้ว เขาสามารถมีวิธีจัดการอย่างเช่นในรถเข็นเขามีอุปกรณ์ในการที่สแกน QR Code หรือบาร์โคดทำให้เกิดการจ่ายเงินได้ทางอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มความสะดวกในและรวดเร็วในการแก้ปัญหาการรอคิวหรือแม้กระทั่งการหาข้อมูลสินค้าต่างๆนะครับลองศึกษาดูเพิ่มเติมได้ครับ สรุปก็คือสไลด์นี้เป็นการสรุปเรื่องเนื้อหาทั้งหมดของหลักการออกแบบการออกแบบคืออะไรการออกแบบคือกระบวนการเมื่อเปลี่ยนตัวแปรเปลี่ยนปัจจัยเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการแก้ปัญหาสู่หลักการออกแบบ10ประการของวัชรินทร์จรุงกิจสุนทรที่เขาอธิบายไว้อย่างตัวอย่างง่ายๆคือเขาเป็นการอธิบายในการแก้ปัญหาเชิงผลิตภัณฑ์การออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่นี่คือเราจะศึกษาเรื่องของกระบวนการโดยใช้ทฤษฎีเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ได้สุดท้ายเป็นเรื่องขององค์ประกอบและศิลปะของการออกแบบรายละเอียดอันนี้จะยากหน่อยแต่ว่าถ้าหลักการออกแบบแล้วก็เรื่องของการออกแบบให้จำไว้ว่าเป็นกระบวนการนะครับส่วนความงามความถูกต้องอะไรแล้วแต่เป็นปัจจัยของแต่ละบุคคลซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างยากสามารถหาเนื้อหาเพิ่มเติมได้ครับ สรุปคร่าวๆก็คือหลักการออกแบบไม่มีอะไรตายตัวแต่อย่างน้อยคือทำให้เห็นถึงกระบวนการและการแก้ปัญหานะครับขอบคุณครับ